เดี๋ยวมาดูช่องนี้ครับกัดพิษตีไปตีมาออกมากัดครับเลยใหญ่ด้วยตัวนี้ตีไปตีมาออกมากัดครับฮันเตอร์ BR นะครับก็เป็นเรือยางครับใบเหลียวครอบกันโอ้ใหญ่ครับตัวนี้ไก่อ้วนใช้กิปเปอร์ดีกว่าครับดิ้นนี่ครับใหญ่ครับตัวนี้มันเริ่มเลยเห็นหรือเปล่าเนี่ยมืดปะมืดไหมไม่มืดเนาะเอางี้ดีกว่าครับกลัวมันจะมืดอ่ะนี่ครับโอ้ใหญ่ครับตัวนี้กัดนี่ครับ Hunter BR ครับเดี๋ยวหายลงคอเลยครับเห็นหรือเปล่ามิดไปเลยครับหายไปเลยเหยื่อสีดำนะครับมองไม่ค่อยเห็นด้วยนี่ครับลงคอไปเลยครับตัวนี้โอ้โหกัดคือตีไปตีมาครับออกมากัดครับโอ้ยชั่นมันเล้าจริงเหยื่อตัวนี้โอเค Hunter BR นะครับช่อนใหญ่เลยนี่ครับสภาพหมายมีแค่ช่องหน่อยเดียวเองครับผมมานั่งตีช่องนิดเดียวครับออกมากัดเฉยโอเคครับ Hunter BR ครับโอเคสุดยอดครับผม